ส่งสินค้าเข้ามาเทียบท่าในแหลมฉบังด้วยนะคะเรือขนถ่ายสินค้าอีกลำนะคะกำลังจะออกสู่ทะเลค่ะเรือมุ่งหน้าออกสู่ทะเลแล้วนะคะ